านการณ์ข่าวสารที่ต้องจับตาโดยเฉพาะสถานการณ์เรื่องของพายุไต้ฝุ่นโนรูนะฮะเข้าหรือไม่เข้าอย่างไรเตรียมการอย่างไรประเทศไทยเตรียมความพร้อมอย่างไรวันนี้กระทรวง DS ตั้งวอลลุ่มขึ้นมาแล้วเอาทุกส่วนเอาทุกหน่วยงานเข้ามาบูรณาการและก็มารายงานกทมทำอะไรเตรียมการอย่างไรไหมโดยเฉพาะพวกเราคนกทมปริมณฑลเนี่ยนะหายใจเข้าหายใจออกก็ห่วงแต่เรื่องของน้ำเรื่องของฝนเรื่องของน้ำท่าเรื่องของรถติดเดี๋ยววันนี้จะมีข้อมูลต่างๆนานามาอัปเดตกันนะครับน้องป๊อปปี้ก่อนเข้ามานี่มีสถานการณ์ด่วนเข้ามานิดนึงนะแต่ว่าอันนี้เกิดขึ้นที่ประเทศรัสเซียนะครับเป็นเหตุความคืบหน้าที่มือปืนบุกเข้าไปกราดยิงในโรงเรียนภายในประเทศรัสเซียเนี่ยนะครับซึ่งสำนักข่าว RT รายงานข่าวด่วนว่าเกิดเหตุมือปืนบุกเข้าไปกราดยิงในโรงเรียนหมายเลข 88 ที่เมืองอีฟเซฟนะครับในแคว้นยูราวของรัสเซียส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเบื้องต้นแจ้งเรามาว่าเสียชีวิต6 รายรวมทั้งมีนักเรียนได้รับบาดเจ็บนะครับรวมทั้งคนในโรงเรียนรวมประมาณสัก20 รายเจ้าหน้าที่ก็เร่งอพยพครูแล้วก็นักเรียนออกจากอาคารที่เกิดเหตุอย่างเร่งด่วนแต่ที่สุดแล้วก็มีรายงานตัวเลขที่นิ่งแล้วอัปเดตล่าสุดมาว่ามีผู้เสียชีวิต13นะครับตอนแรกแจ้งมา6ตอนนี้บาดเจ็บเพิ่มแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มเป็น13 รายเป็นเด็กนักเรียน7 คนแล้วก็มีครูมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับเสียชีวิตด้วยนะฮะแล้วก็ก่อนที่มือปืนคนก่อเหตุจะยิงตัวตายในที่เกิดเหตุนะครับส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งตรวจสอบอยู่ยังไม่ได้มีการสรุปออกมาแน่ชัดว่าจะเท่าไหร่อย่างไรนะฮะเดี๋ยวก็รอดูกันละกันนี่คือภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับโอ้โหคลิปที่ปรากฏการเผยแพร่นี้สร้างความตกใจให้กับทั้งตัวของบุตรหลานตัวของเพื่อนตัวของนักเรียนตัวของผู้ปกครองนี่คือภาพเหตุการณ์ในห้องที่นักเรียนก็หลบนะครับเหตุการณ์นี้แบบอุกอาจมากนะคะอุกอาจมากนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยมือปืนเป็นทหารเกณฑ์ที่ถูกเรียกตัวไปยูเครนแต่ไม่อยากไปอันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่คำกล่าวอ้างเท่านั้นแล้วก็ตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบว่ามือปืนเป็นใครเพราะว่าไม่พบบัตรประชาชนในตัวแล้วก็เหตุจูงใจก็ยังไม่ทราบแน่ชัดด้วยนะคะ13 รายแล้วนะฮะนี่คือรัสเซียส่วนมากเราจะไม่ค่อยได้ยินข่าวในประเทศรัสเซียสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าสหรัฐอเมริกานี่ก็จะมีบ่อยตามรัฐต่างๆนานามือปืนบุกเดี่ยวใช้อาวุธปืนเข้าไปกราดยิงต่างๆนะครับนั่นก็คือประเด็นข่าวด่วนที่เราหยิบนำมารายงานกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตไปที่ข่าวดีนิดนึงทีมงานไม่รู้ภาพพอไหมนะฮะใครที่อยากจะเติมน้ำมันวันนี้น้ำมันอาจจะยังไม่หมดนะฮะอั้นไว้อีกสักนิดหนึ่งนะครับเชื่อเราอั้นไว้แล้วท่านผู้ชมจะโชคดีเพราะว่าพรุ่งนี้น้ำมันลดราคาแล้วจ้าพรุ่งนี้ตี 5นะคะก็ปรับลดหมดเลยค่ะเบนซินโซฮอลลด60 สตางค์ต่อลิตรยกเว้น E85 ลง40 สตางค์ต่อลิตรนะคะวันนี้ก็อดใจกันไว้ก่อนค่ะอดใจไว้หน่อยนะฮะเนี่ยใครที่เติมคุณป๊อบบี้ต้องเติมน้ำมันไหมวันนี้เดี๋ยวคงต้องเติมพรุ่งนี้ค่ะใกล้หมดแล้วเหมือนกันก็เหลืออยู่ครึ่งถังก็อั้นไว้ก่อนนะฮะของผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเติมเหมือนกันนานๆจะลดทีนึงเนี่ยนะฮะลดก็อยากให้ลดอย่างต่อเนื่องแหละเพราะว่าเราก็ติดตามสถานการณ์ราคาน้ำมันโลกนะครับราคาน้ำมันโลกบางช่วงก็ขึ้นก็ลงบางทีก็ลงแล้วก็รอลุ้นว่าประเทศไทยเราจะลงไหมนิ่งฮะไม่ยอมลงด้วยนะฮะก็ต้องมานั่งเนี่ยติดตามสถานการณ์ข่าวสารพรุ่งนี้ลดราคาแล้วนะครับก็ติดตามกันนะครับแต่ว่าเรื่องใหญ่วันนี้เนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมรับมือพายุไต้ฝุ่นโนรูนะครับถ้าเกิดเข้าจริงๆในห่วงประมาณวันที่28 29แล้วก็30 กันยายนนี้ผลกระทบเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคอีสานต่อเนื่องนะฮะอีสานฝั่งที่อยู่ติดกับอีสานตะวันออกเนี่ยนะติดลาวเวียดนามลาวเข้ามาทางอุบลราชธานีเนี่ยโดนก่อนนะครับต่อเนื่องกันมาอีสานตรงกลางแล้วก็ช่วงที่ประมาณกลางๆประมาณภาคกลางเนี่ยความรุนแรงของพายุก็จะลดต่ำลงเนื่องจากว่าพอขึ้นฝั่งนะครับจากไต้ฝุ่นก็ลดลงเป็นโซนร้อนจากโซนร้อนก็เหลือเป็น depression แล้วก็เป็นหย่อมความกดอากาศก็หวังว่าเข้ามาที่ประเทศไทยนี่จะลดความเร็วของลมนี้ลงนะฮะท่านผู้ชมที่ได้ดูอันนี้คือข้อมูลนะฮะจากเว็บไซต์ windy.com นะครับซึ่งก็เป็นรายงานสภาพของพายุที่กำลังหมุนอยู่นะตอนนี้ไอ้ที่หมุนกลมๆที่เป็นสีส้มนั้นก็คือจุดที่มีความแรงยิ่งสีแดงถ้าทีมงานซูมเข้าไปตรงกลางนะที่เป็นตรงกลางตรงหัวใจของพายุเนี่ยนะครับก็จะมีเส้นสีแดงๆนะฮะเส้นสีมีความเขาเรียกว่าความเร็วความแรงของลมนะครับตอนนี้เนี่ยเข้มมากนะฮะเข้มมากเพิ่งออกมาจากฟิลิปปินส์
นะครับเพิ่งออกมาจากฟิลิปปินส์กำลังหมุนวนอยู่คาดว่าจะขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามในประมาณวันพุธนะฮะวันพุธก็ตรงกับวันที่ 28 ขึ้นฝั่งที่เวียดนามจากเวียดนามก็จะมาที่ลาวเพราะว่าใกล้กันนะฮะแป๊บเดียวก็จะเข้ามาเสร็จแล้วก็จะเข้าไทยตอนที่ขึ้นฝั่งนี่ถ้าทีมงานลองขยับข้างล่างนะฮะเลื่อนตามวันนะครับอันนี้วันที่ 27 นะฮะ 27 ในค่อนจะขึ้นที่เวียดนามแต่ว่าความเร็วของลมในทะเลเนี่ยจะแรงมากอันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับของทางเว็บไซต์วินดี้นะซึ่งข้อมูลที่ทางอุตุแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็ไปเทียบเคียงมาแจ้งเตือนอยู่เหมือนกันถัดมาวันต่อไปนะฮะวันที่ 28 ความสีจากสีแดงสีชมพูเข้มๆเมื่อสักครู่เนี่ยนะพอขึ้นฝั่งไปเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าไปเจอกับบ้านเรือนไปเจอกับพื้นดินไปเจอกับต้นไม้เจออะไรต่างๆนานาความอ่อนกำลังลมมันก็จะลดลงถ้าคลิกเข้าไปอีกนะครับอันนี้ประมาณจากลาวนี่ก็จะจากลาวค่อนมาขึ้นที่ไทยในประมาณวันที่ 29 ใช่ไหมฮะค่ะ29ความเร็วลมความแรงของพายุก็จะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับอันนี้เราให้เห็นกลับไปดูภาพปัจจุบันเนี่ยนะฮะตอนนี้นะครับก็ถือว่าอยู่กลางทะเลก็นี่ความเร็วลมก็ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับตอนขึ้นภาพขึ้นที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหหนักหน่วงมากทีเดียวแต่ว่าประเทศที่ต้องเจอก่อนไทยเนี่ยนะฮะนอกจากเวียดนามแล้วก็มีประเทศลาวนะครับซึ่งทางประเทศลาวเองเนี่ยทางการลาวเขาก็มีการเตรียมความพร้อมเตรียมรับมือกับพายุไต้ฝุ่นโนรูด้วยใช่ไหมฮะใช่ค่ะโดยที่เขาบอกว่าตอนนี้ทางเว็บไซต์เวียนเทียนไทมส์นะคะได้รายงานกรมอุตุนิยมวิทยาลาวออกมาให้คำแนะนำประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือกับภาคกลางของเขานะคะว่าต้องติดตามความเคลื่อนไหวของพายุอย่างใกล้ชิดด้วยซึ่งคาดว่าจะเข้าสู่ลาวประมาณสักวันพุธหรือวันพฤหัสที่ 27 และ 28 กันยายนนี้ค่ะแล้วก็เตือนว่าอิทธิพลของพายุจะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองในหลากหลายพื้นที่เลยนะคะและอาจจะเกิดน้ำท่วมในภาคเหนือรวมถึงเมืองพงสาลีหัวพันเชียงของหลวงนำทาบ่อแก้วอุดมไซหลวงพระบางแล้วก็สยบุรีด้วยคาดการว่าจะกระทบต่อนครหลวงเวียงจันทร์แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงในภาคกลางด้วยเช่นเดียวกันนะคะครับนี่นะฮะทางการลาวนะครับเอาละนะฮะส่วนประเทศไทยนะครับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ได้มีการออกประกาศเตือนฉบับที่6นะฮะฉบับที่6เผยวันที่ฝนตกหนักสุดของพายุโนรูภาคกลางและก็ภาคอีสานงานนี้เขาบอกเจอเต็มๆนะครับเมื่อช่วงเวลา 17 นาฬิกานี่เองนะกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการออกประกาศเรื่องพายุโนรูฉบับที่6นะครับก็เมื่อเวลา 16 นาฬิกาเขาก็มีการอัปเดตห่วงเวลานะครับว่าพายุโนรูเนี่ยนะฮะอยู่ที่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ที่ลัติจูดที่ 15.9 องศาเหนือลองติจูดที่ 116.3 องศาตะวันออกเมื่อสักครู่ภาพเคลื่อนไหวในเว็บวินดี้เนี่ยนะฮะที่เราให้เห็นอันนี้ก็จะได้เห็นศูนย์กลางความเร็วศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะฮะพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วลมประมาณ26 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เวียดนามก็คือ28นะครับแล้วก็จะอ่อนกำลังลงเป็นโซนร้อนและก็เป็น depression ตามลำดับแล้วก็จะเข้าปกคลุมภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางของประเทศไทยนะฮะช่วงวันที่ 29 กันยายนก็ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นก็จะส่งผลให้ช่วงวันที่ 28 กันยาถึง 1 ตุลานะครับฝนตกหนักในหลายพื้นที่คือพูดง่ายๆโดนกันทั้งประเทศนะฮะท่านผู้ชมครับเอาง่ายๆแบบนี้เลยอีสานโดนโนรูนะฮะภาคใต้ค่อนขึ้นมาทางภาคกลางก็เจอในส่วนของลมตะวันตกที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็ภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยนะครับเขาก็เลยขอเตือนพี่น้องนะฮะขอเตือนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะวันที่ 28 นะครับอีสานทั้งภาคนะฮะเกือบจะทั้งภาคแต่ว่า 28 เนี่ยนะครับที่โดนหนักๆก็คืออุบลนะฮะอุบลมุกดาหารเพราะว่าต้องเผชิญกับตัวพายุก่อนที่ผ่านมาก็จะเป็นใกล้ๆกับอุบลมุกดาหารเช่นสกลนครนครพนมนะครับขอนแก่นกาฬสินธุ์อะไรต่างๆเหล่านี้ก็โดนไปด้วยแล้วก็ขณะเดียวกันภาคกลางก็จะมีกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ภาคกลางตะวันออกนะครับโดนกันทั้งหมดนะฮะโดยสรุป 29 เนี่ยก็จะเริ่มหนักก็จะแผ่ไปทั้งแทบจะทั้งประเทศเพราะว่าพายุค่อนขึ้นมาในประเทศไทยแล้วนะครับไอ้พวกด่านหน้าก็เดินทีเข้ามาวันที่ 28 ด่านหน้าก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆไอ้ตัวใจกลางของพายุก็พัดขึ้นมานะครับโดยสรุปก็คือ 28-29 ฝนตกหนักแล้วก็แจ้งเตือนพี่น้อง
ประชาชนด้วยนะครับ ค่ะไปจนถึง30เลยนะคะครับส่วนวันนี้ค่ะทางด้านของนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรี DES นะคะได้เป็นประธานเปิดศูนย์อำนวยการติดตามสถานการณ์ฝุ่นขออภัยค่ะติดตามสถานการณ์พายุใต้ฝุ่นโนรูก็คือเป็นการตั้งวอรุ่มขึ้นมานะคะเพื่อที่จะบูรณาการการทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนด้วยโดยที่จะร่วมกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภูมิภาคทั้ง5ศูนย์ค่ะคือของจังหวัดเชียงใหม่ของขอนแก่นอุบลราชธานีสงขลาแล้วก็ภูเก็ตก็คือจะเป็นทุกภูมิภาคเลยนะคะจะมีการตั้งวอรุ่มเพื่อที่จะประชุมออนไลน์ร่วมกันโดยที่จะมีการคอนเฟอเรนซ์กับสถานีอุตุนิยมวิทยาที่ตั้งอยู่ในจังหวัดแล้วก็คาดว่าจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบก็จะช่วยการประเมินสถานการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะสาเหตุที่กรมอุตุนิยมวิทยาต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับเพราะว่าพายุลูกนี้เป็นพายุที่ค่อนข้างรุนแรงก็จะส่งผลทำให้ฝนตกหนักในพื้นที่ประกอบกับตอนนี้ประเทศไทยเราก็มีปัญหาน้ำท่วมอยู่แล้วในบางพื้นที่น้ำล้นตลิ่งนะทั้งเจ้าพระยาชีมูลคือน้ำหลักของเราเนี่ยมีน้ำเต็มหมดแล้วนะครับบางพื้นที่ก็ล้นตลิ่งแล้วออกท่วมกันด้วยนะครับดังนั้นถ้าเกิดมีฝนตกหนักมาซึ่งคาดว่าอาจจะมากกว่า100 มิลลิเมตรต่อวันในหลายพื้นที่นะซึ่งจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าน้ำป่าไหลหลากน้ำบากนะครับในพื้นที่ลาดชันนะครับเพราะว่าดินก็อุ้มน้ำไปเยอะแล้วด้วยนะครับมันก็จะลงมาได้รวดเร็วรุนแรงดังนั้นเราต้องติดตามที่ได้แจ้งเตือนประชาชนว่าพื้นที่ไหนที่มีปริมาณฝนตกมากโดยใช้เครื่องมือกรมอุตุดูจากใช้เรดาร์ตรวจสอบเรื่องกลุ่มเมฆปริมาณฝนที่ตกแล้วก็มีตัวตรวจวัดในภาคพื้นดินด้วยนะครับเพื่อดูว่าในแต่ละจังหวัดแต่ละจุดเนี่ยจุดไหนที่มีปริมาณฝนมากต้องรีบแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับผ่านทั้งระบบออนไลน์ต่างๆของเราแล้วก็ประสานกับกระทรวงมหาดไทยนะครับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกรมชลประทานนะครับก็คือจะติดตามสถานการณ์และช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องการระบายน้ำและการแจ้งเตือนประชาชนส่วนถึงท้องถิ่นนะครับเช่นกทมนะที่จะต้องมีปัญหาเรื่องการระบายน้ำแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้กทมก็น้ำก็เต็มพื้นที่อยู่แล้วนะในแม่น้ำลำคลองต่างๆถ้าเราไปดูที่เจ้าพระยาก็จะเห็นว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาก็ผมว่าบางพื้นที่จะสูงกว่าแผ่นดินแล้วครับก็ตั้งวอลลุ่มขึ้นมานะครับเพื่อที่จะมอนิเตอร์ในส่วนของความเร็วความแรงของพายุผ่านทางอุตุนิยมวิทยานะครับที่มีประจำอยู่ที่5ศูนย์แต่ละศูนย์เป็นอย่างไรก็มีการประชุมร่วมกันเพื่อให้อัปเดตที่สุดแต่ส่วนหนึ่งที่ต้องเจอแน่นอนก็คือเรื่องของฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมขังหรือน้ำที่ล้นหรือว่าน้ำท่วมนะครับอย่างเฉียบพลันอันนี้แจ้งเตือนแล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันกับทางอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับดร.ชมภารีชมพูรัตน์นะฮะก็ได้ประชุมร่วมแล้วก็แจ้งเหมือนกันว่าสถานการณ์ที่ต้องมีการจับตามองโดยเฉพาะเรื่องปริมาณฝนที่ตกหนักมากแล้วก็ฝนตกสะสมนะครับก็จะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในพื้นที่ทางลาดนะครับที่มีที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลเนี่ยก็พื้นที่รุ่มด้วยเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นกราฟิกที่เราให้เห็นตอนนี้อยู่ที่ทางทะเลจีนใต้นะครับห่วงเวลาที่จะขึ้นปะทะบนฝั่งก็คือ28นะนี่นะฮะเป็นเส้นทางของพายุจาก28เข้ามาต่อเนื่อง28นะครับเวียดนามขึ้นมาแป๊บเดียวเวียดนามกับลาวอยู่ติดกันก็คงจะหมุนไปแป๊บหนึ่งแล้วก็29นะครับก็ขึ้นที่ประเทศไทยอำนาจเจริญอุบลแล้วก็มุกดาหารก็จะโดนหนักหน่อยแล้วก็ก่อนที่จะมาที่ภาคกลางนะครับเอาละนะฮะนี่ก็เป็นการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับทางด้านของปภ.เขาก็มีการแจ้งอัปเดตความคืบหน้าของพื้นที่ประสบภัยเนี่ยนะครับสถานการณ์น้ำท่วมในประเทศไทยเขาก็ไล่เรียงมาตั้งแต่ 22-26 กันยายนตอนนั้นมีข้อมูลฝนตกหนักน้ำท่วมอยู่ที่18 จังหวัดแต่ห่วงเวลานั้นก็สถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายเหลืออยู่ที่12 จังหวัด25 อำเภอ43 ตำบล80 หมู่บ้านที่ระดับน้ำก็ยังท่วมขังอยู่แต่บางพื้นที่ระดับน้ำก็ลดลงไปบ้างแล้วสถานการณ์ที่ยังมีพื้นที่ได้รับผลกระทบอยู่นะครับ7 จังหวัดก็คือจังหวัดตากอุบลราชธานีบุรีรัมย์พระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีปทุมธานีนะครับ
ก็รวม 21 อำเภอ 138 ตำบล 710 หมู่บ้านนะครับทางปภ.เองก็เร่งที่จะให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันอย่างต่อเนื่องนี่ก็เป็นการแจ้งเตือนกันเมื่อสักครู่มีการพูดถึงอุบลราชธานีเดี๋ยวไปดูข้อมูลจากอุบลกันหน่อยก็แล้วกันทีมงานแจ้งเข้ามาพอดีนะฮะนี่เป็นภาพถ่ายดาวเทียมวันนี้เลยนะฮะ 26 กันยายนนะครับนี่เป็นข้อมูลที่จากดาวเทียมคอสโมนะครับพบน้ำท่วมขังบางส่วนของพื้นที่ 4 จังหวัดแถบลุ่มแม่น้ำชีแม่น้ำมูลนะครับก็มีอุบลราชธานีได้รับผลกระทบนะฮะพื้นที่ทางการเกษตรพื้นที่ที่ถูกท่วมไปประมาณ 38,999 ไร่มีศรีสะเกษไป 10,000 กว่าไร่อำนาจเจริญแล้วก็ยะโสธรด้วยนะครับนี่จุดแดงๆเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ริมแม่น้ำมูลนะคุณป๊อปปี้ท่านผู้ชมนะฮะริมแม่น้ำมูลริมแม่น้ำชีนะครับได้รับผลกระทบก็เอาใจช่วยนะฮะเอาใจช่วยเพราะตอนนี้ทางอุบลราชธานีเองนะฮะทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดก็มีการเร่งระดมแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับโดยที่ตอนนี้นะคะก็มีทางรัฐบาลใช่ไหมคะที่ออกมาพูดในเรื่องนี้เหมือนกันคุณอนุชาบุรพชัยศรีนะคะก็พูดถึงเรื่องวอร์รูมนิดนึงนะคุณผู้ชมที่เขาบอกว่าคือด้วยความที่รัฐบาลเองก็ห่วงเรื่องของทรัพย์สินชีวิตประชาชนเขาก็บอกว่าในครั้งนี้อยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามข่าวสารด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยจะได้รับมือกันได้ทันจากศูนย์นี้ด้วยนะคะครับก็รัฐบาลก็กังวลอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับทรัพย์สินและก็ชีวิตของประชาชนก็ขอให้ประชาชนระมัดระวังบริเวณดังกล่าวที่อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับที่ลาดเชิงเขาก็อย่างที่ท่านทิบดีท่านรัฐมนตรีก็ได้แจ้งเตือนแล้วก็ประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับแต่ถึงเวลาที่มีช่วงของพายุเข้ามานะครับนักวิชาการที่ติดตามสถานการณ์ก็ออกมาให้ข้อมูลโดยเฉพาะอาจารย์เสรีสุภาราทิตนะครับซึ่งท่านก็จะมาประเมินสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของพายุเรื่องของฝนอาจารย์เสรีเนี่ยเป็นคนให้ข้อมูลตั้งแต่เริ่มต้นนะมาโดยตลอดว่าช่วงที่เรากำลังสารวนกับน้ำท่วมใหญ่ในกทมการระบายไม่ทันน้ำจากลำคลองต่างๆที่เต็มนะฮะแม่น้ำเจ้าพระยาที่เพิ่มสูงขึ้นอาจารย์เสรีบอกว่าอย่าเพิ่งไปตกอกตกใจนั่นคือแค่นิดหน่อยสาระสำคัญของจริงจะมาก็คือนี่แหละตั้งแต่ปลายเดือนกันยาต่อเนื่องตุลาคมกลางเดือนตุลาคมเดี๋ยวจะมีพายุอีกหลายลูกที่จะเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยและอาจารย์ก็ออกมาให้ข้อมูลพายุโนรูเนี่ยนะฮะของจริงกำลังมาพายุโนรูของจริงกำลังมาเตือนฝนตกหนักกระทบไทยส่วนไหนอย่างไรบ้างอาจารย์ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับรองศาสตราจารย์ดร.เสรีสุภาราทิตผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับก็โพสต์ข้อมูลบอกว่านี่นะเราต้องติดตามสถานการณ์และก็ต้องจับตามองดูจากแผนที่ที่ขึ้นจะได้เห็นเส้นวิ่งนะของพายุโนรูว่าจะเข้าเมื่อไหร่อย่างไรสาระสำคัญก็คือ28ท่อนบนเนี่ยนะฮะอาจจะยังไม่โดนประเทศไทยแต่29นะครับ29เนี่ยอาจารย์เขาบอกจะแถลงนะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของพายุมาตรการการเตรียมการใครสนใจก็รับฟังก็ไปติดตามกันแล้วกันแต่ที่กังวลนิดนึงก็เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้อาจารย์โพสต์นะครับเมื่อวานนี้ JTWC เนี่ยได้อัปเกรดพายุโนรูนะจากเดิมเป็นไต้ฝุ่นเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นแล้วนะครับก็ขึ้นที่ฟิลิปปินส์แม้จะลดกำลังลงเป็นพายุไต้ฝุ่นแต่ทางล่าสุดทางฮ่องกงหรือว่า HKO นะครับก็คาดการณ์ว่าการจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามก็จะเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นอีกเหมือนเดิมนะครับก็ความรุนแรงก็ยังเกิดขึ้นนะฮะ28ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นและก็เข้าที่ลาวจะกลายเป็นโซนร้อนและเข้าที่ไทยก็จะเป็น depression และก็เป็นหย่อมความกดอากาศนะครับพายุแต่ละพายุที่เปลี่ยนแปลงไปเขาวัดตามค่าความเร็วของลมนะฮะถ้าเกิดว่าเกินกว่า119กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ก็จะเป็นไต้ฝุ่นถ้าเกินกว่านั้นก็จะเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นนะครับถ้าต่ำลงมานะฮะก็จะเป็นโซนร้อนและถ้าต่ำอยู่ที่ประมาณ60-70เนี่ยนะครับก็จะเป็น depression นะครับแล้วก็เป็นหย่อมอันนี้ก็วัดตามความเร็วของลมก็เอามาฝากท่านผู้ชมกันที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะยังไงก็พี่น้องใครที่อยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยตอนนี้ก็ระมัดระวังนะครับเก็บข้าวเก็บของได้เลยใครที่เป็นบ้านชั้นเดียวพบว่าฝนตกหนักน้ำท่วมขังบ่อยๆอันนี้เรียนด้วยความเคารพย้ายขึ้นชั้น2เถอะถ้าชั้นเดียวเนี่ยนะครับต้องวางละต้องวางยกสูงพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบนะครับแต่ถ้า2ชั้นนี่ท่านเก็บขึ้นข้างบนได้เลยเพราะว่าโอกาสที่น้ำจะท่วมมีสูงนะครับไปอัปเดตไปได้เรียนรู้ในแต่ละจังหวัดที่ได้รับผลกระทบกันหน่อยนะฮะ
อย่างที่จังหวัดขอนแก่นนะคะบริเวณน้ำท่วมถนนสายบ้านกอกหน้ามหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะคุณผู้ชมระดับน้ำยังไม่ลดค่ะเพราะว่าบริเวณที่ลุ่มตรงนั้นนะคะระดับน้ำสูงประมาณสัก 30-80 เซนติเมตรรถจักรยานยนต์บางคันเนี่ยวิ่งไม่ได้เลยนะคะบอกว่าต้องเข็นกันเลยทีเดียวเครื่องดับส่วนรถยนต์ก็พอไปได้บ้างโดยที่ทางด้านผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปนะคะก็ไปที่บริเวณหมู่บ้านกอกตำบลบ้านเป็ดด้วยค่ะก็พบว่าน้ำล้นทั่วโรงเรียนวัดตลาดขายของก็สร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อค้าแม่ค้าประชาชนขณะเดียวกันที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่นนะคะระดับน้ำยังคงท่วมสูงค่ะคุณผู้ชมประมาณ1 เมตรถึง1 เมตร 50เพราะว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำโรงเรียนก็เลยประสานไปที่ปภ.เขต 6 ขอนแก่นนะคะให้นำเรือท้องแบนนำรถบรรทุกขนาดใหญ่มาช่วยขนย้ายนักเรียนคนตาบอดออกจากหอพักที่ถูกน้ำท่วมประมาณ40 คนออกจากโรงเรียนนะคะอยากให้ท่านผู้ชมดูภาพนี้นะฮะคือเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับพิการทางสายตาคุณครูเจ้าหน้าที่ก็คือน้ำมันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเกือบ2 เมตรเลยค่ะคือเด็กก็ไม่รู้จะไปยังไงกันต่อเนี่ยนะครับคือเป็นผู้พิการด้วยเจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้ามาอพยพน้องออกไปในที่ปลอดภัยก่อนนะฮะด้วยความแบบนะก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนแหละนะครับช่วยกันเป็นไปด้วยความรวดเร็วขณะที่มหาสารคามนะครับอันนี้ผลกระทบจากน้ำในแม่น้ำชีที่ล้นนะครับก็ส่งผลให้พี่น้องประชาชนวัดวาอารามบ้านเรือนประชาชนโดนกันหมดเนี่ยนะครับอันนี้วัดป่าเกาะเกิ้งนะฮะอยู่ที่ติดกับแม่น้ำชีก็ได้ผลกระทบจากลำน้ำชีที่ล้นตลิ่งนะครับวัดป่าเกาะเกิ้งเนี่ยนะฮะอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเจ้าหน้าที่ก็เร่งกันไประดมกันช่วยขนย้ายสิ่งของทั้งกู้ภัยทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งพระทั้งเนนก็ขนบางส่วนเนี่ยนะครับเป็นพระพุทธรูปผ้าไตรจีวรเชิงเทียนต่างๆนานาเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับก็เป็นไปดังภาพนี่แหละจากมหาสารคามไปที่บุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์เนี่ยนะฮะก็ที่อำเภอนางรองนะครับบุรีรัมย์ผลจากน้ำนะไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนก็เจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือทางด้านเจ้าหน้าที่ทหารอย่างผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 4กรมทหารราบที่ 23ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกบุรีรัมย์ก็เร่งเอาเจ้าหน้าที่เอากำลังพลเข้าไปช่วยเหลือทั้งวางกระสอบทรายทั้งช่วยขนของด้วยนะครับส่วนที่สุรินทร์ค่ะเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะบางแห่งระดับน้ำสูงเกือบ2 เมตรเลยการสัญจรในเขตเทศบาลเมืองก็เป็นไปด้วยความลำบากเหมือนกันหลายถนนหลายเส้นเลยนะคะน้ำท่วมประมาณ50 เซนติเมตรโรงเรียนทุกแห่งในเขตเทศบาลเมืองแล้วก็ตำบลนอกเมืองย่านตลาดสดถูกน้ำท่วมหมดเลยค่ะห้างสรรพสินค้าทางเข้าห้างน้ำท่วมประมาณ60 เซนติเมตรวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจนะคะพบว่าน้ำท่วมถนนเข้าหมู่บ้านโคกกระเพอบ้านโคกยางที่ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์น้ำท่วมประมาณ1 เมตรเลยค่ะอบต.นอกเมืองก็เลยนำป้ายมาติดเตือนไว้แล้วก็ติดผ้าสีแดงไม่ให้รถผ่านเข้าไปนะคะแล้วก็บริเวณบ้านระหารบ้านแกใหญ่น้ำท่วมถนนสูงประมาณ20 เซนติเมตรอันนี้เนี่ยรถเล็กผ่านไม่ได้รถใหญ่ผ่านได้รถจักรยานยนต์ก็ไปไม่ได้เหมือนกันส่วนบริเวณถนนเลียบคลองชลประทานบริเวณบ้านเฉลิมพระเกียรติบ้านถ่านประตูระบายน้ำติดกับศาลจังหวัดสุรินทร์ถนนซุดตัวลงแล้วก็ถูกตัดขาดเพราะว่าถูกกระแสน้ำพัดด้วยนะคะอันนี้คือที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะเอาไปขึ้นเหนือกันบ้างนะครับตอนนี้สถานการณ์ที่ภาคเหนือก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ที่เชียงใหม่นะฮะเชียงใหม่ตอนนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่เขาต้องเร่งพร่องน้ำออกจากเขื่อนนะครับเพื่อจะรอรับพายุโนรูนะฮะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงระบายน้ำคนที่อยู่ใต้นะในส่วนของแม่น้ำปิงหรืออะไรต่างๆนานาถ้าน้ำล้นตลิ่งหรือว่ามีน้ำเยอะในลำน้ำปิงหรือแม่น้ำสาขานี้ให้เข้าใจเลยนะครับว่าพื้นที่ตอนบนเขาต้องพร่องน้ำนะครับพร่องน้ำออกเพื่อจะรองรับพายุโนรูนะครับอันนี้ข้อมูลจากทางในส่วนของสำนักงานชลประทานที่1นะครับก็ได้มีการรายงานบอกว่าสถานการณ์ในเขื่อนทั้ง2แห่งที่เป็นเขื่อนหลักๆในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่รองรับลำน้ำปิงเนี่ยนะฮะก็มีเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนนะครับแล้วก็เขื่อนแม่กวงอุดมธาราตอนนี้ทั้ง2เขื่อนระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ 80% นะฮะเศษตอนนี้ก็เร่งระบายน้ำเพื่อจะรองรับน้ำที่มาจากพายุโนรูการเร่งระบายน้ำการปล่อยน้ำนะครับก็ส่งผลให้แม่น้ำอยู่ในลำแม่น้ำสาขาแม่น้ำลำคลองต่างๆเนี่ยล้นนะครับท่วมบ้านเรือนท่วมในส่วนของพื้นที่การเกษตรบ้างอาจจะท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนแต่ว่าน้ำก็ต้องเร่งระบายเพื่อที่จะรองรับน้ำในส่วนจากพายุโนรูที่จะพัดลงมาเนี่ยนะครับทางด้านของผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่1ก็ได้บอกว่ามีการสั่งเตรียมพร่องน้ำติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมขังน้ำหลาก
เพื่อจะรองรับผลกระทบจากพายุโนรูในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เตรียมไว้ทั้งหมด13เครื่องในเขตเชียงใหม่เองนะแล้วก็ลำพูนอีก10เครื่องนะครับเพื่อจะเร่งระบายน้ำเกิดกรณีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำด้วยเนี่ยนะครับอันนี้ที่เชียงใหม่จากเชียงใหม่ลงมาที่พิษณุโลกกันหน่อยนะครับภาคเหนือตอนล่างนะคะพิษณุโลกตอนนี้เฝ้าระวังลำน้ำเข็กค่ะหลังจากที่ตอนนี้เนี่ยพบว่าเลยจุดวิกฤตที่9เซนติเมตรมาแล้วที่9เมตรมาแล้วนะคุณผู้ชมคือเมื่อวานนี้เขาบอกว่า 8.8 แต่ว่าแล้วนะใช่จุดวิกฤตคือ9แล้วล่าสุดนี้คือเลยจุดวิกฤตมาแล้วด้วยลำน้ำเข็กเนี่ยคือจะเป็นต้นน้ำของน้ำตกเส้นทางต่างๆของจังหวัดพิษณุโลกหมดเลยนะคะคุณผู้ชมโดยที่ตอนนี้มีที่บริเวณอำเภอวังทอง5ตำบล17หมู่บ้านได้รับผลกระทบแล้วก็มีที่บริเวณตำบลวังนกแอ่นนะคะน้ำท่วมนาข้าวตำบลดินทองก็น้ำท่วมนาข้าวเหมือนกันแล้วนอกจากนี้ยังมีตำบลวังทองแล้วก็ที่ตำบลชัยนามนะคุณผู้ชมตำบลบ้านกลางบ้านเรือนราษฎรถูกท่วมกันหลายหลังคาเรือนเลยค่ะซึ่งล่าสุดนี้แม่น้ำวังทองก็วิกฤตแล้วเหมือนกันนะคะเตรียมที่จะล้นท่วมตลาด120 ปีที่วังทองเป็นตลาดสดคือต้องบอกก่อนว่าเส้นนี้คือเป็นจุดรับน้ำในทุกๆครั้งอยู่แล้ววังทองเนี่ยพอเวลามีน้ำหลากลงมาจากลำน้ำเข็กทีไรนะคะก็จะลงมาที่นี่แหละค่ะตลาดสดวังทองลงมาในพื้นที่อำเภอวังทองเพื่อรับน้ำก่อนแต่ทีนี้ล่าสุดระดับน้ำที่บริเวณตลาดสด120 ปีวังทองนะคะอันนี้เนี่ยคือถือว่าเป็นจุดเศรษฐกิจของอำเภอนี้ด้วยก็เริ่มล้นตลิ่งเข้ามาท่วมแล้วเช่นเดียวกันมีประชาชนได้รับผลกระทบแล้ว5ตำบล17หมู่บ้านนะคะของอำเภอวังทองทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดตอนนี้ก็มีการเตรียมกระสอบทรายแล้วก็มีการระดมกำลังของเจ้าหน้าที่ทหารจิตอาสานะคะมาช่วยกันกรอกกระสอบทรายค่ะเพื่อที่จะเอามากั้นเป็นคันกั้นน้ำนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ล้นเข้ามามากกว่านี้โดยที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าน้ำยังคงล้นตลิ่งกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะก็เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 7,000 ลูกนะสำหรับกระสอบทรายจากวังทองนี้โดยหลักน้ำจะวิ่งลงข้างล่างใช่ไหมครับเพชรบูรณ์ไหมครับเพชรบูรณ์อยู่เหนือวังทองค่ะเพชรบูรณ์อยู่เหนือวังทองใช่ไหมฮะก็เพชรบูรณ์ลงมาจะเป็นลำน้ำเข็กลงมาวังทองลงมาพิษณุโลกไล่ลงไปสุโขทัยครับพอพูดถึงสุโขทัยที่สุโขทัยตอนนี้ก็หนักเหมือนกันนะคะครับอย่างที่สุโขทัยค่ะหมู่ที่5บ้านแสนตอหมู่11บ้านไร่บัวงามอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยชาวบ้านก็บอกว่าน้ำล้นออกมาเยอะแล้วนะคะต้องมาช่วยกันกรอกกระสอบทรายมาทำคันกั้นน้ำเหมือนกันอย่างบริเวณอ่างเก็บน้ำแม่ท่าแพค่ะปริมาณน้ำที่กักเก็บเกินความจุจนล้นสปิลเวย์ออกมาทำให้ตอนนี้ต้องเพิ่มการระบายน้ำในอัตราไม่เกิน30ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งก็มีน้ำจากลำห้วยขยางลำโชคไหลลงมาสมทบด้วยแล้วน้ำก็ไหลเข้าไปท่วมพื้นที่ทางการเกษตรบ้านเรือนประชาชนตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ของวันนี้เลยนะคะโดยที่อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ท่าแพเนี่ยมีระดับความจุอยู่ที่64ล้านลูกบาศก์เมตรหมายความว่าเกินปริมาณความจุแล้วนั่นเองค่ะก็เลยต้องรีบที่จะพร่องน้ำแล้วก็เป็นการเตรียมรับน้ำจากพายุโนรูที่จะมาถึงด้วยนะคะครับเอาละฮะนี่ก็เป็นในส่วนของพื้นที่ภาคเหนือนอกนั้นก็ยังมีจังหวัดอย่างสระแก้วนะครับก็เตรียมรับมือเหมือนกันนะครับยังไม่ได้ผลกระทบอะไรมากมายแต่ท่านผู้ว่าก็ลงไปสั่งการว่าจุดไหนที่เป็นจุดเสี่ยงภัยจุดที่เป็นพื้นที่เก็บน้ำหรือว่าน้ำท่วมขังบ่อยๆอันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนขณะที่นครปฐมนะฮะอย่างเช่นพื้นที่ที่เตรียมที่จะอยู่ใกล้กับแม่น้ำท่าจีนเขาก็ขอให้มีการแจ้งเตือนประชาชนรองรับเตรียมมาตรการหากกรณีเกิดน้ำท่วมขังน้ำล้นตลิ่งจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับก็ได้มีการแจ้งแล้วก็ประสานงานกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ส่วนงานราชการนะครับกรุงเทพมหานครหัวใจหลักนะฮะซึ่งกรุงเทพมหานครจะต้องรองรับน้ำมาจากตอนหลักๆนี่ก็คือน้ำมาจากทางเหนือนะท่านผู้ชมครับน้ำมาจากทางเหนือเนี่ยเรากำลังพูดถึงข้างบนละปิงวังยมน่านเนี่ยนะสุโขทัยก็เป็นน้ำยมปิงก็เชียงใหม่นะครับวันนี้น้ำจากข้างบนนี่เยอะเขาพร่องน้ำลงมาน้ำก็จะไหลลงมารวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาจะขวางแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือที่ชัยนาทก็คือเขื่อนชัยนาทนะครับหรือว่าเขื่อนเจ้าพระยาตอนนี้ถ้าสถานการณ์น้ำข้างบนนี่มาเยอะทางเขื่อนก็จะต้องเร่งปล่อยน้ำนะครับเพราะว่าต้องรองรับขนาดพายุยังไม่เข้าเลยเขายังปล่อยมาเยอะขนาดนี้นะก็ต้องพร่องน้ำมาน้ำเสร็จก็จะต้องลงมาบานลงมาข้างล่างเรื่อยๆนะครับโดยโครงสร้างของเขื่อนเจ้าพระยาก็จะมีสาขาออกไปฝั่งทางอุทัยธานีไปสิงห์บุรีไปสุพรรณบุรีก็ออกฝั่งนี้เพื่อออกนครปฐม
ฝั่งนี้ก็จะไปไหนก็จะไปลพบุรีนะครับออกมาค่อนทางนี้เพื่อจะมาเจอเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับแล้วก็จะบานเพื่อจะไม่ให้ต้องมาหนักในแม่น้ำเจ้าพระยามากแต่สิ่งที่หนักก็คือพวกอยุธยาอ่างทองอยุธยานะครับแล้วก็ปทุมธานีและกรุงเทพมหานครนนทบุรีกรุงเทพมหานครเพื่อจะน้ำลงสมุทรปราการแล้วก็ลงทะเลไปเนี่ยนะครับผู้ว่ากรุงเทพมหานครโดยคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะฮะตอนนี้ได้มีการประชุมวอรูมในส่วนของกรุงเทพมหานครและก็เตรียมความพร้อมเตรียมที่จะรับมือพายุโนรูนะฮะเมื่อเช้าไปตั้งแต่เช้าเลยไปประชุมแล้วก็ไปฟังดูว่าผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันน้ำท่วมก็ได้มีการรายงานว่าสถานการณ์หลักตอนนี้เป็นอย่างไรฝนเป็นอย่างไรคือยังพูดปัจจุบันนี้อยู่ก็บอกว่าตอนนี้ฝนก็เริ่มมีมากฝนตกหนักเราก็เร่งพร่องน้ำนะฮะเพื่อที่จะรองรับน้ำที่จะมาจากน้ำฝนใหญ่นะครับผู้ว่าก็ถามบอกอ้าวแล้วถ้าพายุโนรูเคลื่อนมาเนี่ยจากฟิลิปปินส์แล้วมาเข้าไทยตรงนี้แล้วเตรียมการอย่างไรไว้บ้างนะครับผู้ว่าชัชชาติบอกว่าวันนี้มีฝนตกพร่ำทั้งวันนะฮะขอให้ประชาชนเตรียมการวางแผนการเดินทางและขับรถด้วยความระมัดระวังเบื้องต้นยังไม่มีรายงานน้ำท่วมในสายหลักนะครับส่วนสถานการณ์ในการเตรียมรับมือพายุโนรูเนี่ยนะฮะที่จะมีฝนตกหนักในภาคกลางทำให้แม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นกทมจึงต้องเตรียมพร่องน้ำในคลองลาดพร้าวและก็คลองเปรมประชากรให้ต่ำกว่าการควบคุมเพื่อเสริมคันกั้นน้ำเพิ่มขึ้นอีก50 เซนติเมตรลองไปฟังผู้ว่าชัชชาติดูในประเด็นนี้ฮะอยู่ที่ศูนย์ป้องกันควบคุมน้ำท่วมนะฮะสถานการณ์ท่านผอ.อธิบายหน่อยวันนี้เป็นไงฝนตกพรำๆตั้งแต่เช้าเพราะแถวลาดกระบังก็น่าจะออกไม่นานนี้นะทางด้านลาดกระบังแถวอะไรนี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้ฝนก็คาดการณ์ยากนะคือบางทีมาเร็วอย่างเมื่อคืนนี้หวาดเสียวน่าดูนะขนาดบนขนาดล่างเมื่อคืนนี้มาแบบข้างบนข้างล่างแต่ว่ากรุงเทพตรงกลางก็ผ่านไปได้นะเช้านี้มีน้ำท่วมนิดหน่อยตอนถนนนวมินทร์ครับแล้วมันมาได้ไงนวมินทร์มันฝนมันตกอยู่สักพักหนึ่งตรงนั้นนะฮะเมื่อเช้าเราก็เปิดเราเข้ากำลังโพยไปก็แห้งหมดแล้วแล้วนวมินทร์แห้งแล้วสถานการณ์วันนี้ก็เป็นฝนตกพรำๆก็เตรียมตัวออกจากบ้านนะก็อาจจะมีถนนครับผู้ว่าชัชชาติยังพูดถึงเรื่องของบริหารจัดการน้ำเนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราที่ผ่านมาเราก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเพราะว่าน้ำเพิ่มเป็น2 เท่าส่วนใหญ่กรุงเทพมหานครไม่ได้ท่วมมากยกเว้นพื้นที่บางจุดเช่นลาดกระบังบางเขนดอนเมืองก็ยังมีท่วมบ้างส่วนใหญ่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติวันนี้มาดูพายุนะฮะหากพายุขยับมาทางตอนล่างก็จะเจอที่กรุงเทพอันนี้หนักดูตามรูปการตามที่ข้อมูลของผอ.ที่เขาได้รายงานอันนี้เตรียมรับมืออย่างไรนะฮะผู้ว่าบอกว่าการเตรียมรับมือถ้าฝนตกหนักเราก็เร่งระบายน้ำในคลองออกตกหนักเราก็สูบออกเสร็จนะสูบออกนะครับเร่งเคลียร์แม่น้ำแล้วก็ริมคลองต่างๆนานาเร่งสูบออกและที่สำคัญก็คือเราก็ต้องเสริมในเรื่องของมาตรการ3 มาตรการนะครับมาตรการที่1ก็คือเร่งระบายน้ำพร่องน้ำให้ได้มากที่สุดมาตรการที่2ก็คือเสริมคันที่เป็นจุดอ่อนแอเพิ่มอีกเช่นริมแม่น้ำเจ้าพระยาตามคลองต่างๆซึ่งตอนนี้ได้มีการจัดงบประมาณในการซื้อกระสอบทรายเพิ่มเป็น2,500,000 ลูกโอ้โหวางตามแนวเลยนะฮะเสริมกระสอบทรายเลยนะฮะแล้วก็3ก็คือให้ชุมชนช่วยดูแลตัวเองกันด้วยนี่คือมาตรการนะครับดูแลตัวเองไปก่อนให้ดูแลตัวเองกันด้วยนะมาตรการที่3มาตรการที่2เดี๋ยวเราจะวางกระสอบทรายนี่2,500,000 ลูกเนี่ยนะเตรียมการมาตรการที่1เราจะสูบน้ำออกเราจะพร่องน้ำออกนะครับเห็นแล้วก็มีความหวังเลยนะฮะขึ้นมาทันทีเลยนะครับเรื่องของการเตรียมการก็จุดจราจรจุดส่งรับส่งพี่น้องประชาชนการประสานงานกับหน่วยทหารนะครับประสานงานต่างๆนั้นนะว่าไปนะฮะก็รอดูว่าเตรียมรับมือแล้วผลจะเป็นอย่างไรแต่คนที่ติดตามสถานการณ์แล้วก็อยู่ในกรุงเทพเขาไม่ได้คิดแบบผู้ว่านะฮะอย่างดร.เอเพิ่งผ่านวิกฤตที่ลาดกระบังมาตอนนี้บอกโอ้โหกินข้าวไม่ค่อยอิ่มหายใจไม่ทั่วท้องเลยนะฮะดร.เอเนี่ยไปทานข้าวนะคะแล้วบอกว่าใส่โพสต์ Facebook นะคะแล้วก็ประกอบภาพออกมาว่าทานไปห่วงไปวันนี้กว่าจะได้ทานก็เที่ยงบ่ายแล้วเพราะติดภารกิจอะไรต่างๆโดยที่ดร.เอระบุบอกว่าคนที่ดูแลร้านอาหารเนี่ยเขาบ่นกับผมนะว่าคลองเรียบวัดปลูกศรัทธาน้ำไม่ลดเลยน้ำทะลักเข้าร้านขายอาหารแทบไม่ได้ชาวบ้านแถวนี้เดือดร้อนมากพอหันไปดูโอ้โหก็จริงของเขากินข้าวไปลุ้นไปเป็นห่วงไปด้วยนะคะว่าน้ำจะล้นขึ้นมาเมื่อไหร่อย่างคลองแขนงเป็นคลองชลประทานเดิมอยู่ต่ำกว่าคลองหลัก
คลองแถวลาดกระบังเชื่อมต่อคลองประเวศบุรีรมย์ซึ่งก็เป็นคลองหลักหรือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่เหมือนกันในการระบายน้ำท่วมของกรุงเทพตะวันออกถึงแม้ระดับคลองประเวศจะลดลงบ้างแต่ว่าคลองแขนงแทบทุกคลองรวมทั้งคลองลำประทิวน้ำยังล้นตลิ่งเสี่ยงแล้วก็เปราะบางต่อน้ำท่วมด้วยก็ต้องเร่งระบายน้ำสู่คลองประเวศโดยที่ตอนนี้คลองประเวศเนี่ยยังรับน้ำยังระบายได้หากเครื่องสูบน้ำมีไม่พอก็ขอยืมหน่วยอื่นเนี่ยไปช่วยก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้มันก็คับขันไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าพายุโนรูเข้ามาไม่กล้าคิดเลยว่าเราต้องเจอกับอะไรบ้างบอกโอ้ยหากคลองประเวศล้นอีกกันไว้ดีกว่าแก้น่าจะดีกว่าวันนี้แค่ฝนตกไปปล่อยน้ำก็ล้นตลิ่งหากมีฝนตกหนักชาวบ้านแถวลาดกระบังอาจต้องจมน้ำอีกครั้งด้วยความห่วงใยครับฝากถึงท่านผู้ว่าด้วยนะฮะดิฉันไปวันนั้นก็ลาดกระบังก็น้ำครึ่งคันเหมือนกันนะคะ ก็ท่านผู้ว่าก็มี3มาตรการไงมาตรการแรกนะครับเราก็จะเร่งพร่องน้ำเร่งพร่องน้ำในคลองต่างๆตอนนี้เขาแจ้งเตือนแล้วนะครับว่าเอามาหน่อยเถอะคลองประเวศบุรีรมย์นะครับ ท่านผู้ว่ามาพร่องน้ำให้หน่อยนะฮะส่วนที่2มาตรการที่2ก็คือนี่แหละเรื่องของการวางกระสอบทรายนะครับมาตรการที่3ก็คือช่วยตัวเองไปช่วยตัวเองแจ้งพี่น้องประชาชนก็ฝากดร.ชาติชาติด้วยนะฮะมาตรการที่3เดี๋ยว1 2เนี่ยเดี๋ยวทางจังหวัดจะทำนะครับส่วนจะทำได้มากได้น้อยขนาดไหนเดี๋ยวเขาก็จะทำแต่ว่าดร.ทำมาตรการที่3ไปก่อนก็ได้นะครับไปดูพรรคเพื่อไทยนะวันนี้เขาแสดงวิสัยทัศน์ส่งถึงรัฐบาลนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะครับสสกรุงเทพมหานครในฐานะที่เป็นโฆษกของพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าเนี่ยนะพายุโนรูจะมาแล้วนะครับโดนกันทั้งหมดเลยภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นโนรูก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงพรรคเพื่อไทยมีความกังวลกับสถานการณ์พายุไต้ฝุ่นโนรูเป็นอย่างมากพายุนี้สร้างผลกระทบอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหากรัฐบาลยังคงนิ่งนอนใจไม่ได้เตรียมการให้ดีพร้อมประชาชนอาจได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหนักก็ได้เพื่อไทยเสนอให้รัฐบาลเตรียมการดังนี้1ตั้งศูนย์วอลลุ่มเขาแถลงข่าวตอน 11 โมงนะฮะเขาตั้งกันไปเสร็จแล้วนะเขาตั้งเสร็จตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะทางด้านของคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์นั่งหัวโต๊ะเองแล้วก็เตรียมการตั้งศูนย์วอลลุ่มแล้วก็มอนิเตอร์แล้วก็ประสานงานกับทางรัฐบาลอันนี้เขาตั้งไปแล้วแต่ว่าเพื่อไทยเสนอควรจะตั้งนะครับประสานกับหน่วยงานทุกภาครัฐนะฮะเช่นอะไรฮะแปลว่าอะไรนะประสานกับหน่วยงานทุกภาครัฐนะครับถ้าอันนี้บอกผู้ว่าชาติชาติจะตรงนะเพราะว่าผู้ว่าชาติชาตินะครับพอลุงป้อมได้โทรศัพท์พูดคุยกันเนี่ยนะฮะก็ทำให้การประสานงานหรือการช่วยเหลือต่างๆมันโฟล์มากแต่ถ้ารอคุณชาติชาติโทรจะไม่โทรนะจะไม่เป็นคนเริ่มก่อนเขาไม่รับเบอร์แปลกด้วยนะฮะถัดมานะครับการเตรียมแผนในการเผชิญเหตุโดยรัฐบาลควรที่จะเร่งทำแผนเพื่อตอบสนองต่อภาวะน้ำท่วมฉับพลันนะครับ3ปรับปรุงการทำงานของรัฐบาลแล้วก็สร้างภาวะผู้นำที่ต้องเผชิญเหตุรับมือนะฮะ4เตรียมแผนการและก็แนวทางเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้ผลกระทบนะครับพรรคเพื่อไทยก็ว่าไปนะฮะเอาละไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่เราได้ไล่เรียงมาตอนนี้เนี่ยนะฮะเตรียมการขนาดไหนอย่างไรขนาดพายุยังไม่เข้าเลยเขาตั้งวอลลุ่มไว้รอเขาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนให้เห็นเส้นทางแล้วก็ตองปภทางจังหวัดทางผู้ว่าก็ลงไปประสานงานในระดับพื้นที่เพื่อจะเตรียมการและก็บูรณาการแต่ว่าเอาตรงๆนะคุณอุดรคือจริงๆแล้วเนี่ยการที่คุณธีรรัตน์บอกมาใช่ไหมคะว่าต้องมีการเตรียมการอะไรบ้าง4ข้อคือจริงๆอันเนี้ยมันอยู่ในแผนของคือแผนของการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของปภของสทนช.อยู่แล้วศูนย์จัดการน้ำที่เขาต้องมีการเตรียมมาว่าก่อนเกิดเหตุทำอะไรระหว่างเกิดเหตุต้องทำอะไรบ้างแล้วหลังเกิดเหตุต้องทำอะไรซึ่งหลังจากเกิดเหตุเสร็จแล้วในระยะที่เตรียมการฟื้นฟูแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอีกต้องทำอะไร4ข้อนี้มีอยู่แล้วที่ทุกหน่วยมี